สัญญาณการขโมย DIY ที่สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆครับ DIY 80RF เป็นการตรวจเช็คการเคลื่อนไหวสามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมทและรหัสมีการแจ้งเตือนเป็นไซเรนและสามารถโทรออกแจ้งเหตุได้3หมายเลข DIY 901 เป็นการตรวจเช็คการเคลื่อนไหวสามารถเปิดปิดด้วยรีโมทแจ้งเตือนเป็นไซเรน DIY 102 เป็นอุปกรณ์ตรวจจับควันไฟสามารถติดตั้งได้บนเพดานแจ้งเตือนเป็นไซเรนและมีไฟติด DIY 60 เป็นเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างเปิดปิดด้วยรหัสมีการแจ้งเตือนเป็นไซเรนเมื่อมีการบุกรุกครับ